toe นิ้วเท้า skin ผิวหนัง bone กระดูก muscle กล้ามเนื้อ heart หัวใจ brain สมอง blood เลือด lungs ปอด liver ตับ stomach กระเพาะอาหาร throat ลำคอ nerve เส้นประสาท vein หลอดเลือดดำ groin ขาหนีบ buttocks ก้น lower back หลังส่วนล่าง ankle ข้อเท้า wrist ข้อมือ kidneys ไต joint ข้อต่อ cartilage กระดูกอ่อน eyebrow คิ้ว eyelashes ขนตา jaw ขากรรไกร palm ฝ่ามือ heel ส้นเท้า armpit รักแร้ spine กระดูกสันหลัง ribs ซี่โครง intestines ลำไส้ tendon เส้นเอ็น